วัสดีค่ะใครๆก็เข้าครัวนี้นะคะแนนมีเมนูเอาใจเด็กๆมาฝากค่ะวิธีการทำง่ายมากๆเลยนั่นก็คือเมนูหมูสับปั้นก้อนนะคะทอดสำหรับส่วนผสมและวิธีการทำมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะส่วนผสมของเมนูหมูสับปั้นก้อนทอดนะคะมีหมูสับค่ะ3 เกลือค่ะก็จะเป็นรากผักชีกระเทียมแล้วก็เม็ดพริกไทยนะคะเอามาคลุกรวมกันน้ำมันหอยซีอิ๊วขาวน้ำตาลน้ำปลาค่ะส่วนผสมครบแล้วไปลงมือทำกันเลยค่ะค่ะเริ่มขั้นตอนแรกของเมนูหมูสับปั้นก้อนทอดนะคะเริ่มจากหมักหมูก่อนเลยค่ะเอาหมูสับนะคะลงไปผสมกับ3 เกลือค่ะรากผักชีกระเทียมแล้วก็พริกไทยนะคะที่โขลกรวมกันเอาไว้แล้วปรุงรสด้วยน้ำตาลค่ะน้ำปลาซีอิ๊วขาวค่ะแล้วก็น้ำมันหอยนะคะก็คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะพอเข้ากันดีแล้วนะคะเราจะพักเอาไว้ประมาณ 15-20 นาทีนะคะให้ตัวหมูของเรามีรสชาติกลมกล่อมมากขึ้นนะคะแล้วเดี๋ยวเราเอาไปทอดกันค่ะหลังจากเราหมักหมูจนครบเวลาแล้วนะคะเราก็มาทอดกันเลยค่ะจะใช้มือนะคะปั้นหมูเป็นก้อนๆนะคะอาจจะไม่ต้องก้อนใหญ่มากเพราะว่าเดี๋ยวมันจะไม่สุกนะคะข้างนอกสุกแล้วแต่ข้างในยังไม่สุกใส่เลยปั้นไปเรื่อยๆนะคะจนกว่าจะหมดนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะตักขึ้นพักไว้ให้เสด็จน้ำมันค่ะพอหมูสุกนะคะเราก็ตักขึ้นไว้ให้เสด็จน้ำมันเลยค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเมนูหมูปั้นก้อนทอดนะคะอาจจะเพิ่มเติมเป็นกระเทียมเจียวนะคะลงไปเพื่อเพิ่มความอร่อยนะคะหรืออาจจะทานคู่กับซอสพริกแบบนี้นะคะหรืออาจจะเป็นข้าวสวยร้อนๆสักจานนะคะก็เข้ากันได้เป็นอย่างดีเลยละค่ะสำหรับสูตรและวิธีการทำนะคะสามารถติดตามชมได้ทาง foodtower.tv ค่ะสำหรับวันนี้นั่นไปก่อนสวัสดีค่ะ